สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ขออนุญาตเริ่มไลฟ์นะคะ วันนี้วันพุธ26เดือน1ปี2565นะคะ วันนี้หมอน่าจะไลฟ์คู่กันทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ เช่นเดิมนะคะ ถ้าท่านใดมาแล้วนะคะ หมอรบกวนพิมพ์มาหน่อยค่ะว่าภาพกับเสียงชัดปะคะวันนี้วันพุธนะคะเดี๋ยววันนี้หัวข้อที่เราจะคุยกันก็คือว่าผู้ป่วยไตของเราค่ะจะสามารถทานนมอะไรได้นะคะโอเคขอบคุณนะคะก็ก่อนเริ่มนะคะหมอขออนุญาตแจ้งข่าวก่อนละกันนะคะสำหรับหลายๆท่านที่ถามคำถามเข้ามาใน LINE Official นะคะก็มีหลากหลายคำถามนะคะแล้วก็ตอบเช่นเดิมว่าหมอก็ยังยินดีที่จะตอบคำถามนะคะแต่ว่าเนื่องจากคำถามเยอะมากนะคะหมอก็เลยตอบไม่ทัน ก็คิดอยู่นะคะว่าจะทำยังไงเดี๋ยวอาจจะต้องมีอย่างอื่นเข้ามาเพิ่มเติมนะคะแต่ว่าเดี๋ยวจะค่อยๆทำแล้วกันนะคะเบื้องต้นจะขอแจ้งอย่างนี้นะคะหมอจะแบ่งการตอบคำถามใน LINE Official นะคะออกเป็น2ระยะนะคะก็คือหมอจะไลฟ์เนี่ยก็คือวันพุธกับวันอาทิตย์อยู่แล้วนะคะถ้าคำถามที่ไลฟ์วันพุธเนี่ยค่ะก็จะดึงมาจากตั้งแต่วันอาทิตย์จนถึงวันพุธนะคะแล้วก็ตัดยอดแค่นั้นนะคะส่วนถ้าเกิดจบเป็นวันพุธแล้วหมอก็จะนับคำถามตั้งแต่วันพุธจนถึงวันอาทิตย์แล้วก็เพื่อจะไลฟ์วันอาทิตย์อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับท่านใดที่คำถามของท่านค่ะตกอยู่ในช่วงวันนั้นๆแต่ว่าไม่มีท่านอย่างเงี้ยค่ะอีกวันนึงจะขออนุญาตหมอจะต้องไปตอบคำถามของท่านอื่นแล้วนะคะจะใช้คำว่าตอบไม่ทันนะคะนี่ถ้าเกิดจะทิ้งคำถามไว้นานๆเยอะๆเดี๋ยวกลัวว่าหลายๆท่านจะรอนะคะเพราะนั้นท่านไหนที่รีบอยากได้คำถามหมอคิดว่าอีกวิธีนึงที่จะช่วยได้ก็คือมาตอนที่ไลฟ์เนี่ยค่ะหลังจากเราตอบคำถามใน LINE Official เสร็จนะคะเราจะมีช่วงเวลาที่สำหรับเคสที่มาถามในไลฟ์นะคะก็แจ้งข่าวว่าตอบ2ช่วงอย่างนี้นะคะวันนี้ตอบกับแพทเนี่ยอาจจะเป็นคำถามที่ไล่ตอบมาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าในวันอาทิตย์นะคะไลฟ์กับพี่อ้อกับอิงนะคะก็จะตอบสำหรับเคสที่ถามหมอมาตั้งแต่14ถึง28เดือนนี้นะคะหมอจะตอบในไลฟ์วันที่30เดือน1นะคะแล้วก็2828เสร็จแล้วก็ต้อง29ขอโทษอันนี้24ขออภัย14ถึง24นะคะหมออ่านผิดแต่หมอโน้ตถูกก็คือ14ถึง24เดือน1นะคะหมอจะตอบในวันที่30นะคะแล้วก็25นะคะถึงวันที่2เนี่ยค่ะหมอก็จะไปตอบให้วันที่2นะคะก็คือไลฟ์ครั้งหน้าของแพทนะคะส่วนวันนี้ก็จะเป็นรันคำถามทั่วไปนะคะท่านใดที่จะมาดูคำถามของตัวเองว่าสามารถว่าหมอได้ตอบหรือเปล่านะคะรบกวนมาดูในไลฟ์ของวันที่หมอแจ้งนะคะก็วันนี้ได้เวลาคุยกับแพทแล้วนะคะเริ่มงานเลยแล้วกันนะคะแพทสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้นะคะชื่อแพทนะคะก็เดี๋ยวเราเริ่มเรื่องกันเลยนะคะเริ่มจากนี้ก่อนเลยเนาะแพทอ่านคำถามในนี้ได้ใช่ไหมคะถ้าหมอเอาขึ้นเราแพทจะเห็นถ้าหมอไม่เอาขึ้นแพทไม่เห็นค่ะหมอไม่เอาขึ้นนะคะ เดี๋ยวบอกอ่านให้ฟังก็ได้แพทคือหมอน่ะยังเคลียร์ไม่ถูกเพราะว่าบางท่านเขาถามเขาให้ถามส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะหมอก็เลยยังแบบกะไม่ถูกเหมือนกันยังใช้เวลาคิดหลายอย่างตอบถามหมออ่านให้แพทฟังแล้วกันนะจ้ะก็ท่านนี้นะคะบอกว่าไต 3B ค่ะอายุ86แล้วก็ถามเรื่องว่าทานได้น้อยนะคะจะขอทานนมทางการแพทย์ตัวหนึ่งกับช็อกโกแลตได้ไหมนะคะแล้วก็บอกว่าจะรอฟังคำตอบนะคะถ้าท่านนี้รอฟังคำตอบอยู่นะคะอันนี้คำถามแรกหมอจะเริ่มจากคำถามที่ทิ้งไว้ใต้โพสต์ที่หมอโพสต์ไว้ใน Facebook นะคะถามแพทย์ค่ะอ๋อโอเคเป็นของคนนั้นที่ถามมาว่านมทางการแพทย์ชนิดหนึ่งรสช็อกโกแลตใช่ไหมคะทานได้ไหมระยะ 3B คำตอบก็คือถามว่าทานได้ไหมทานได้ค่ะได้ยินเนาะ
สัญญาณโอเค ใช่เขาเขียนรสช็อกโกแลตหมออ่านว่าและช็อกโกแลตหมออ่านผิดค่ะ แพทย์อ่านถูกจะต่อเลยค่ะโอเคคำถามที่ถามในเพจหมอไตให้คำตอบนะคะ ว่าระยะ 3B ทานนมทางการแพทย์ชนิดหนึ่งลดช็อกโกแลตได้ไหมนะคะคำตอบก็คือทานได้เพราะว่าเป็นอาหารชนิดหนึ่งแต่ว่าไอ้ที่ทานได้เนี่ยมันมีคำว่าแต่เสมอเพราะว่าเป็นโรคไตนะคะแล้วนมทางการแพทย์เนี่ยมันมีหลากหลายชนิดเนาะมีทั้งแบบสูตรของคนทั่วไปแล้วก็สูตรเฉพาะโรคอะไรต่างๆนะคะแล้วนมที่ถามเข้ามาเนี่ยคือเป็นสูตรของคนทั่วไปหมายความว่าแร่ธาตุต่างๆปริมาณสารอาหารต่างๆก็คือทำมาให้สำหรับคนทั่วไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปที่โรคไตฉะนั้นถ้าทานนมชนิดนั้นท่านก็จะได้ปริมาณสารอาหารที่คิดคำนวณมาให้สำหรับคนทั่วไปอาจจะมากเกินไปสำหรับคนที่เป็นโรคไตนะคะเพราะว่าถ้าไปดูที่ฉลากแล้วถ้าลองไปดูที่ฉลากนะคะนมอันนั้นน่ะประมาณ5ช้อนจะได้โปรตีนประมาณ8กรัมหรือประมาณเนื้อสัตว์2ช้อนโต๊ะเนาะถ้าท่านจะทานท่านก็ต้องตัดโควต้าเนื้อสัตว์ของตัวเองออกไปละ2ช้อนโต๊ะในการทานนม1แก้วที่ใส่ผงประมาณ5ช้อนนะคะแล้วท่านก็จะได้แร่ธาตุโพแทสเซียมโซเดียมฟอสฟอรัสตามที่ฉลากเขาระบุมาเลยซึ่งก็จะเป็นแร่ธาตุสำหรับคนทั่วไปก็ไม่ได้ทำมาให้คนที่เป็นโรคไตเนาะถ้าจะทานก็อย่างที่บอกทานได้แต่ว่าก็ดูว่าได้สารอาหารเท่าไหร่นะคะดูจากฉลากในผลิตภัณฑ์นั้นๆเนาะโอเคท่านต่อไปนะคะไตระยะ2นะคะชอบทานน้ำเต้าหู้มากกับนมแอลมอนด์แล้วก็ถามว่าจะมีผลต่อไตมากไหมครับ GFR 70กว่าเป็นเนฟโรติก1บวกเนฟโรติกก็น่าจะหมายความว่ามีโปรตีนในปัสสาวะ1บวกแล้วกันนะคะค่ะก็ไตระยะ2เนาะ GFR 70บวกอย่างเงี้ยค่ะโดยทั่วไปเนี่ยไม่มีปัญหากับการทานนมอยู่แล้วไม่ว่านมชนิดไหนๆเนาะเพราะว่าสิ่งที่เรากลัวในนมมีอะไรคะเรากลัวโปรตีนเรากลัวแร่ธาตุฟอสฟอรัสเรากลัวโพแทสเซียมที่สูงเกินไปถูกไหมคะแต่ว่าในระยะ2เนี่ยแล้ว GFR 70บวกเนี่ยไม่มีปัญหากับแร่ธาตุมักไม่มีปัญหากับแร่ธาตุโดยส่วนใหญ่ทั้งหมดนะคะก็เลยไม่มีปัญหากับการทานนมแต่ทีนี้ถ้าท่านดูผลเลือดของตัวเองแล้วบังเอิญเป็นคนส่วนน้อยช่วงนี้ชั้นโพแทสเซียมอยู่ๆก็โดดขึ้นมาฟอสฟอรัสอยู่ๆก็โดดขึ้นมาอันนี้ก็อาจจะต้องระวังในการทานนมที่ว่ามาเป็นประจำนะคะค่ะโอเคคำถามต่อไปนะคะหมดแล้วเหรอคำถามเลยค่ะอัลมอนด์กับ V-Fit นี่เป็นยี่ห้อป่ะคะน่าจะเป็นยี่ห้อค่ะ V-Fit นี่เป็นยี่ห้อบอกว่าจะไม่อ่านยี่ห้อละเป็นแบบธัญพืชน่าจะเป็นแบบข้าวกล้องงอกข้าวโอ๊ตอะไรประมาณนี้ธัญพืชนมธัญพืชค่ะแต่ไม่ได้บอกระยะไม่ได้บอกอะไรเลยค่ะถามว่าทานได้หรือเปล่าถามมาแค่นี้เลยค่ะตอบว่าไงตอบว่าเป็นอาหารทานได้แต่ว่านมแอลมอนด์คือสิ่งที่ตอบในสิ่งที่แอลมอนด์มีแล้วกันนะคะแอลมอนด์เนี่ยเป็นนมจากถั่วแอลมอนด์เนาะสิ่งที่มีหลักๆของเขาก็จะมีอยู่2อย่างก็คือไขมันกับโปรตีนนะคะซึ่งถ้าท่านทานไปท่านก็จะได้ไขมันหรือโปรตีนโดยที่นมแอลมอนด์กล่องนึงประมาณ200-230อะค่ะท่านจะได้โปรตีนอยู่ประมาณ3กรัม4กรัมประมาณนี้ค่ะหรือเนื้อสัตว์ประมาณ1ช้อนโต๊ะถ้าท่านทานนมกล่องนึงท่านก็ตัดโควต้าของท่านออกไปเนื้อสัตว์ประมาณช้อนนึงสำหรับนมแอลมอนด์กล่องนึงที่ว่าค่ะหรือว่านมธัญพืชก็เหมือนกันจะให้โปรตีนที่ใกล้เคียงกันค่ะประมาณ 3-5 กรัมต่อน้ำนมประมาณแก้วนึงที่200 ml 230 ml ประมาณนี้ค่ะให้โปรตีนประมาณเนื้อสัตว์ประมาณ1ช้อนโต๊ะถ้าท่านทานไป1กล่องก็ตัดโควต้าเนื้อสัตว์ของท่านออกไป1ช้อนค่ะโอเคคำถามต่อไปชาเขียวเย็นทานประจำได้ไหมคะการทำงานของไต46ค่ะค่ะชาเขียวเย็นน่าจะหมายถึงแบบชาเขียวที่ชงแบบเหมือนแบบนมเย็นอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมคะน่าจะหมายถึงอย่างนั้นเนาะถ้าค่าไต46เนี่ยก็จะเข้าสู่3ปีแล้วถูกไหมคะก็
มีความสุ่มเสี่ยงที่จะมีปัญหากับแร่ธาตุต่างๆโพแทสเซียมฟอสฟอรัสนะคะก็อาจจะต้องระวังในการใส่นมครีมเทียมต่างๆนะคะก็ท่านอาจจะมีปัญหากับฟอสฟอรัสได้นะถ้ามีปัญหาในเรื่องของฟอสฟอรัสอยู่ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ค่ะค่ะโอเคงั้นอีกท่านหนึ่งนะคะระยะที่สี่ค่ะไตเรื้อรังระยะที่สี่ดื่มนมอะไรได้บ้างคะจริงๆดื่มนมได้ทุกตัวแหละดื่มนมได้ทุกตัวเพราะนมก็เป็นอาหารแต่ว่านมแต่ละชนิดเนี่ยจะมีสารอาหารที่ไม่เท่ากันหลักๆคือท่านดูที่ฉลากได้ว่าท่านทานนมกล่องนึงเนี่ยท่านได้สารอาหารเท่าไหร่บ้างโดยหลักๆนม1กล่องเนี่ยจะให้เนื้อสัตว์ประมาณ2ช้อนโต๊ะถ้าท่านอยู่ในระยะที่4ต้องจำกัดโปรตีนอยู่แล้วทานนมไป1กล่องท่านก็ต้องตัดโควต้าเนื้อสัตว์ของท่านออกไปแล้ว2ช้อนโต๊ะประมาณนี้เลยค่ะถามว่าทานได้ไหมทานได้แต่อีกอย่างหนึ่งคือระยะที่4เนี่ยมักจะมีปัญหากับแร่ธาตุอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นโพแทสเซียมฟอสฟอรัสนะคะมักจะสูงในระยะท้ายๆเนาะการทานนมเนี่ยมันเป็นแหล่งของโพแทสเซียมฟอสฟอรัสอยู่แล้วถ้าท่านทานเยอะก็อาจจะมีปัญหากับแร่ธาตุ2ตัวนี้นะคะเพราะถ้าไม่งั้นสมมติว่าถ้าเกิดต้องตัดโควต้าของการทานเนื้อสัตว์ซึ่งจริงระยะ4บางทีจะโดนจำกัดอยู่แล้วเนี่ยอาจจะได้ทานน้อยไปกว่าเดิมอีกใช่หมอที่ว่าเอาไว้ว่าเหมือนกับว่าวันนี้ไม่มีอะไรจะทานจริงแต่ดื่มนมไปแล้วไม่ไปตัดโควต้าแต่ถ้าเกิดจะดื่มนมเป็นกิจลักษณะเลยแล้วไปตัดโควต้าของอาหารหลักเลยเนี่ยถ้าจะยากพอสมควรใช่ใช่ค่ะก็ท่านต่อไปนะคะระยะ2นะคะ GFR 89อันนี้ทำไม ถามว่าน้ำเกลือทำให้ไตเสื่อมลงไหมคะจะไปผ่าตัดนิ้วในถุงน้ำดีอันนี้ไม่เกี่ยวกับนมนะคะอันนี้จะตอบเพื่อนกันไหนมาถามอยู่ในใต้โพสที่หมอโพสไว้ก็น้ำเกลือไม่ได้ทำให้ไตเสื่อมลงโดยทั่วไปหมอคิดว่าไม่ได้เป็นสาเหตุนะคะแต่ไม่รู้ว่ามีข้อมูลอย่างอื่นที่ต้องดูเพิ่มเติมหรือเปล่าในแต่ละเคสถ้าถามกลับกันว่าแบบให้น้ำเกลือได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะขึ้นกับรายละเอียดต้องให้คุณหมอที่ดูแลเป็นคนบอกทีนึงนะคะก็อันนี้ฝากแพทย์อ่านเลยแล้วกันนะคะหมอไปดูเห็นไหมคะระยะ1ค่ะ GFR 129ทานขนมปังแผ่นกับนมข้นนะคะไขมัน 0% กับโอวัลตินร้อนได้ไหมครับแล้วขนมปังในเซเว่นพวกขนมปังไส้ครีมหรือไส้ต่างๆในเซเว่นทานได้ไหมครับทานได้ค่ะทานได้เลยคือไตระยะ1 GFR 129เนี่ยคือไม่ได้มีปัญหากับการทานอาหารเหล่านี้เลยแต่ว่าถ้าหากโรคประจำตัวของท่านมีเบาหวานอยู่แล้วการทานขนมปังที่เป็นไส้ครีมหวานๆอันนั้นอาจจะมีผลกับปัญหาน้ำตาลของท่านมากกว่าแต่ถามว่ามันไตระยะ1กับค่าไตประมาณนี้มีปัญหากับการกินของเหล่านี้ไหมไม่มีอันนี้เขาบอกเนี่ยเขากังวลตรงนี้เคสเดียวกันเขาไตระยะ1แต่มีโปรตีนรั่วนะคำตอบเหมือนเดิมใช่ไหมคะคำตอบเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าอาหารที่พูดมามันไม่ใช่แหล่งของโปรตีนด้วยซ้ำเป็นแหล่งของคาร์โบไฮเดรตหลักๆคือต้องไปดูอีกทีหนึ่งด้วยว่ามีปัญหากับเบาหวานหรือเปล่าแล้วคุมเบาหวานไม่ได้เบาหวานแย่แล้วส่งผลให้ไตแย่ตามมาหรือเปล่านะคะไม่น่าจะมาจากการกินโปรตีนเยอะๆหลักๆอันนี้ไม่ใช่สายค่ะโอเคเดี๋ยวหมอเลือกคำถามที่เกี่ยวกับประมาณนมอะไรหน่อยเนาะอันนี้คล้ายๆนมแต่ไม่ใช่นมระยะ4นะคะสวัสดีหมอกับแพตตี้นะคะสวัสดีค่ะระยะ4นะคะทานกาแฟกับขนมปังได้ไหมคะหรือนานๆครั้งได้ไหมคะได้ไหมคะแพทนานๆครั้งคงได้ค่ะแต่ว่าระยะ4เนาะต้องถามก่อนว่ามีปัญหากับฟอสฟอรัสไหมเพราะว่า1เนี่ยกาแฟถ้าเป็นกาแฟดำโอเคฟอสฟอรัสจะน้อยมากแต่ถ้าเป็นกาแฟที่ใส่นมครีมเทียมฟอสฟอรัสก็จะสูงใช่ไหมคะถ้าระยะ4มีปัญหากับฟอสฟอรัสอันนี้ก็จะไม่แนะนำเท่าไหร่ก็อาจจะเปลี่ยนจากกาแฟธรรมดาเป็นกาแฟดำแทนนะคะในส่วนของขนมปังหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วในกระบวนการทำก็จะมีฟอสฟอรัสอยู่แล้วนะคะก็ถ้ามีปัญหากับฟอสฟอรัสก็นานๆที
น่าจะได้แต่ทุกวันน่าจะมีปัญหากับฟอสฟอรัสค่ะโอเคก็อันนี้ก็จะเป็นคำถามสำหรับเรื่องนมและบวกลบจะมีเรื่องเครื่องดื่มบางอย่างเพิ่มมานะคะก็เดี๋ยวถ้าเกิดคำถามเกี่ยวกับท่านใดถามเกี่ยวกับเรื่องนมนะคะวันนี้คุยกันท็อปิกนมนะคะท่านใดถามเรื่องนมจะได้รับสิทธิ์ในการตอบก่อนนะคะก็อยากรวบรวมให้อยู่ในวิดีโอเดียวกันนะคะก็เดี๋ยวงั้นแพทอ่านตรงอันนี้ได้ปะคะใน Line Official หรือค่ะก็เดี๋ยววันนี้แพทอยากจะแอบให้ความรู้เรื่องนมแล้วก็วิธีการเลือกนมของโรคไตให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะคะเพราะมีคำถามแบบหลากหลายอาจจะไม่ได้ถามเข้ามาเดี๋ยวลองดูว่าโรคไตเลือกนมแบบไหนนะคะคือพอพูดถึงนมเนี่ยสารอาหารที่อยู่ในนมเนี่ยเวลากินเข้าไปเราจะได้3ตัวหลักๆนะคะก็คือได้ทั้ง3ตัวเลยได้ทั้งคาร์โบไฮเดรตโปรตีนแล้วก็ไขมันนะคะในส่วนของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเวลาทานนมเนี่ยมันจะมีคาร์โบไฮเดรต2แบบก็คือคาร์โบไฮเดรตจากธรรมชาติที่ติดมาจากนมอยู่แล้วนะคะแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือนมบางสูตรก็จะมีการเติมน้ำตาลเข้าไปอย่างเช่นสูตรช็อกโกแลตสตรอเบอรี่หรือว่าเพิ่มน้ำตาลเข้ามาให้มันมีรสหวานอันนี้คือน้ำตาลที่เติมเข้ามานะคะเวลากินนมก็จะได้2แบบคือน้ำตาลที่ติดจากธรรมชาติของนมเลยแล้วก็เราเนี่ยแหละเติมมันเข้ามาให้รสชาติมันอร่อยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือทานนมต้องได้แน่ๆก็คือโปรตีนไม่ว่าจะเป็นนมวัวนมจากสัตว์อื่นๆหรือว่านมจากธัญพืชทุกประเภทก็คือจะได้โปรตีนติดมาแน่ๆแต่ว่ามากน้อยต่างกันนะคะแล้วอีกอย่างก็คือไขมันได้แน่ๆจากการทานนมแต่ว่านมเนี่ยจะมีอยู่2ประเภทหลักๆเนาะก็คือนมที่มาจากพืชแล้วก็นมที่มาจากสัตว์นมที่มาจากสัตว์เนี่ยไขมันเนี่ยเราสามารถเลือกได้ถ้าเราไปซื้อเพราะว่านมที่มาจากสัตว์จะมีผลิตภัณฑ์บางตัวที่สกัดไขมันออกให้เราที่เขาเขียนว่าพร่องมันเนยไขมัน 0% ไม่มีไขมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นอ่ะเขาเอาไขมันออกให้เราแล้วเพราะว่าไขมันที่มาจากสัตว์จะเป็นไขมันที่อิ่มตัวเนาะเป็นไขมันไม่ดีเราไม่อยากได้ในวัยผู้ใหญ่นะคะในคนที่ไม่ต้องการที่จะเพิ่มน้ำหนักอะไรเราก็ไม่อยากได้ไขมันตรงนี้แล้วเราก็เลือกที่มันเป็นไขมัน 0% ได้ถ้ามาจากสัตว์เนาะแต่อีกนมประเภทนึงคือนมที่มาจากพืชไม่นมที่มาจากพืชไม่ว่าจะเป็นนมถั่วนมข้าวโอ๊ตนมข้าวกล้องจมูกข้าวอะไรต่างๆก็จะได้3ตัวหลักๆเหมือนกันทั้งคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันแต่ว่าไขมันที่มาจากนมจากพืชพวกนี้เขาจะไม่มีการสกัดออกจะไม่มีแบบนมแอลมอนด์ไขมัน 0% อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไม่มีเพราะว่านมที่เป็นไขมันจากพืชเนี่ยจะเป็นไขมันที่ไม่อิ่มตัวเนาะที่เราเรียกว่าไขมันดีเราอยากได้ก็จะไม่มีใครสกัดออกไปหรอกอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราจะได้จากนมที่เป็นไขมันจากพืชแล้วทีนี้เวลากินนมเนี่ยเรากลัวอะไร1คนที่เป็นโรคไตเนี่ยเรากลัวว่ากินแล้วเนี่ยมันจะได้โปรตีนเยอะเกินไปนะคะเราจะได้โปรตีนเยอะเกินไปเวลากินนมสำหรับคนที่เป็นโรคไตแล้วก็นมเนี่ยมันเป็นแหล่งของฟอสเฟตหรือฟอสฟอรัสนะคะที่คนที่เป็นโรคไตโดยเฉพาะระยะท้ายๆเนี่ยมีปัญหาว่าฟอสฟอรัสในเลือดสูงฉะนั้นกินนมเนี่ยเป็นแหล่งของฟอสฟอรัสเหมือนกันอันนี้เรากลัวนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือโพแทสเซียมในระยะท้ายๆเช่นกันนมเป็นแหล่งของโพแทสเซียมที่สูงเช่นกันนะคะอันนี้เราก็กลัวสำหรับคนที่เป็นโรคไตนะคะแล้วอีกอย่างก็ที่ติดมาเล็กๆหน่อยๆก็คือโซเดียมสำหรับคนที่เป็นโรคไตแต่ว่าไม่ได้เยอะมากนม1กล่องให้โซเดียมประมาณ100 ถึง 200ไม่เกินนี้โซเดียมไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่หลักๆมี3อย่างก็คือกลัวโปรตีนเยอะกลัวฟอสฟอรัสเกินกลัวโพแทสเซียมเกินนะคะทีเนี้ยนมมันก็จะในท้องตลาดมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบที่ให้เราได้เลือกสรรกันอย่างอันแรกที่ทุกคนคุ้นเคยกันก็คือนมวัวถูกไหมคะไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรต่างๆก็ตามปริมาณสารอาหารเนี่ยจะใกล้เคียงกันนมวัว1กล่องละประมาณ12 บาทนะคะที่มันประมาณ200 ถึง 230 ml อ่ะมันจะให้โปรตีนอยู่ประมาณ2ช้อนโต๊ะหรือ2ช้อนกินข้าวนะคะฉะนั้นถ้าท่านทานนมวัวไซส์1กล่องประมาณ12 บาทนั้นน่ะแปลว่าท่านทานเนื้อสัตว์ไปละ2ช้อนโต๊ะท่านก็ต้องตัดโควต้าเนื้อสัตว์ของท่านออกไปและ2ช้อนโต๊ะอันนี้ถ้าเป็นนมวัวนะคะแล้วนมวัวก็เหมือนกันเขาก็จะมีแบบ
สูตรนมช็อกโกแลตสตรอเบอรี่อะไรต่างๆเนาะอันนั้นคือน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลที่ถูกเติมเข้ามาถ้าท่านไม่อยากได้น้ำตาลส่วนเกินตรงนั้นท่านก็เลือกรสจืดเลือกไขมัน 0% ไปนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะมีคำถามมาบ่อยๆแล้วถ้าเป็นน้ำเต้าหู้นมถั่วเหลืองล่ะโรคไตทานได้ไหมนะคะคำตอบก็คือทานได้แต่ว่าปริมาณโปรตีนเนี่ยใกล้เคียงกับนมวัวเลย1กล่องเท่ากันนะคะให้โปรตีนที่ใกล้เคียงกันมาก 6-8 กรัมหรือเนื้อสัตว์ประมาณ2ช้อนโต๊ะเลยฉะนั้นถ้าท่านทานนมถั่วเหลืองหรือว่าน้ำเต้าหู้ประมาณ230 ml หรือเท่ากับนมกล่องประมาณ12 บาทท่านได้โปรตีน2ช้อนโต๊ะใกล้เคียงกันเลยค่ะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นนมวัวหรือว่านมถั่วเหลืองฟอสฟอรัสต่อนม1กล่องเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20-25% ของความต้องการเราต่อวันแล้วแปลว่ากินนมไปกล่องนึงโควต้าฟอสฟอรัสหายไป 20% แล้วในวันนั้นนะคะแต่ว่าข้อแตกต่างก็คือถ้าท่านกินนมที่มาจากพืชเนี่ยฟอสฟอรัสจะดูดซึมได้ไม่ดีเท่าไหร่เนาะถ้าเลือกที่เป็นพืชก็จะดีกว่าเพราะการดูดซึมฟอสฟอรัสจะไม่ค่อยดีนะคะถ้าท่านมีปัญหากับฟอสฟอรัสแล้วท่านอยากดื่มนมเนาะก็เลือกไปดื่มนมที่มาจากพืชก็จะดีกว่านะคะแล้วก็นมงาดำก็จะถามบ่อยๆเหมือนกันถามว่าทานได้ไหมทานได้เหมือนกันค่ะแล้วแต่ว่าปริมาณโปรตีนเหมือนกันเลยเท่ากับนมถั่วเหลือง1กล่องเนื้อสัตว์ประมาณ2ช้อนโต๊ะเช่นกันนะคะแล้วฟอสฟอรัสใกล้เคียงกันด้วยประมาณ 20% เหมือนกันนะแต่ข้อดีก็คือนมงาดำฟอสฟอรัสก็ดูดซึมได้ไม่ค่อยดีนะคะถ้ามีปัญหากับฟอสฟอรัสก็ยังพอดื่มได้นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นนมกลุ่มธัญพืชนมข้าวโอ๊ตนมข้าวกล้องงอกอะไรต่างๆนะคะซึ่งกลุ่มนี้สารอาหารหลักๆที่เราจะได้อะคือสองอย่างหลักๆก็คือในตัวที่เป็นคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ตัวที่เป็นโปรตีนจะมีไขมันติดมานิดหน่อยนะคะแต่คาร์โบไฮเดรตในกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ต้องดูดีๆดูฉลากให้ดีว่าเป็นคาร์โบไฮเดรตที่เป็นน้ำตาลที่เติมเข้ามาหรือเปล่าเพราะบางทีนมกลุ่มที่เป็นธัญพืชอะค่ะก็จะมีสูตรที่แบบเติมน้ำตาลเยอะท่านดูฉลากดีๆอันนี้เราไม่อยากได้น้ำตาลส่วนเกินนะคะแต่ข้อดีของกลุ่มนมธัญพืชพวกนี้โปรตีนจะน้อย1กล่องเนี่ยโปรตีนประมาณเนื้อสัตว์1ช้อนโต๊ะประมาณ 3-4 กรัมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าท่านจำกัดโปรตีนอยู่อยากทานนมชอบนมมากก็อาจจะเลือกเป็นนมกลุ่มนี้แทนนะคะเป็นนมกลุ่มธัญพืชอะไรพวกนี้เนาะข้าวกล้องงอกข้าวโอ๊ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะถามกันบ่อยเลยก็คือเป็นโรคไตทานนมเปรี้ยวได้ไหมนะคะนมเปรี้ยวเนี่ยคือจะบอกว่าสารอาหารหลักๆในนมเปรี้ยวเนี่ยคือคาร์โบไฮเดรตหรือว่าน้ำตาลเลยนมเปรี้ยว1กล่องเนี่ยจะให้คาร์โบไฮเดรตหรือว่าน้ำตาลประมาณใกล้เคียงประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะน้ำตาลในนั้นน่ะถามว่าเราอยากได้ไหมเราไม่อยากได้น้ำตาลเนาะส่วนใหญ่เป็นน้ำตาลทั้งนั้นเลยที่เติมเข้ามาในนมเปรี้ยวแล้วก็จะมีโปรตีนติดมาประมาณเนื้อสัตว์1ช้อนโต๊ะสำหรับนมเปรี้ยว1กล่องแล้วถ้าถามว่าแนะนำสำหรับคนที่เป็นโรคไตไหมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าสารอาหารที่ได้ก็จะเป็นน้ำตาลล้วนๆนะคะสำหรับนมเปรี้ยวเนาะแล้วอย่างโยเกิร์ตนะคะโยเกิร์ตเนี่ยเป็นเหมือนนับเหมือนนมวัวเลยค่ะนมโยเกิร์ตแก้วนึงเนี่ยให้โปรตีนประมาณ2ช้อนโต๊ะอันนี้เราก็ถามว่าทานได้ไหมก็ทานได้เช่นกันแต่โยเกิร์ตก็เหมือนกันมีหลากหลายรสชาติเนาะถ้าเป็นรสชาติที่สตรอเบอรี่รสมะพร้าวรสอะไรที่มีแต่งรสชาติเข้ามาท่านก็จะได้น้ำตาลเพิ่มเข้ามาที่เป็นไม่ใช่น้ำตาลธรรมชาตินะคะก็ลองเลือกดูนะคะก็คร่าวๆประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คร่าวๆเหรอคะวัดคร่าวหมอไม่ต้องถามอะไรแล้วนะหมดคำถามนะคะปิดไลฟ์นะคะจบงานเลย ขอบคุณมากเดี๋ยวดูมีท่านใดถามอีกหรือเปล่าอัลมอนด์พัดตอบแล้วนี่เนาะค่ะอัลมอนด์ตอบให้อีกทีก็ได้ค่ะคืออัลมอนด์เนี่ยมีสารอาหารหลักๆก็คือตัวที่เป็นโปรตีนกับไขมันเนาะแล้วโปรตีนในนมอัลมอนด์เนี่ยก็น้อยกว่าโปรตีนจากนมวัวด้วย
แอลมอนด์1กล่องที่ประมาณ200 ml อะค่ะ จะให้โปรตีนประมาณ1ช้อน1ช้อนกินข้าว ประมาณ3กรัม4กรัมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถ้าถูกจำกัดโปรตีนอยู่นมแอลมอนด์ก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านมวัวนะคะ เอ่อมี แล้ว ถาม นมแอลมอนด์ก็อาจจะเหมาะกับคนที่ต้องการเพิ่มพลังงานเนาะเพราะว่าก็จะเป็นแหล่งของไขมันก็จะได้พลังงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อือฮึค่ะแต่ถ้า อั คนที่ลดน้ำหนักอยู่ แต่ถ้าคนที่ลดน้ำหนักอยู่นมที่ได้ไขมันเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่เหมาะกับท่านนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เกี่ยวกับอันไหนคำถามไหนเกี่ยวกับนมได้สิทธิ์ถามก่อนนะคะ ตอนนี้อายุท่านนี้นะคะ ตอนนี้อายุ35ปีคิตานี 1.2 GFR 55อยู่ระยะไหน ก็จะตอบว่าสมมุติว่าเปอร์เซ็นต์ไตประมาณนี้นานมากแล้วนะคะ นานเกิน3เดือนแล้วประมาณนี้ก็อย่างนี้เรียก 3B นะคะ แล้วก็ค่ะทานนมแอลมอนด์ถั่วแระญี่ปุ่นนม UHT ไขมันต่ำน้ำตาลต่ำหรือนมเปรี้ยวได้ไหมคะ ค่ะทานได้ค่ะ อย่างที่บอกไปเลยเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเป็นนมแอลมอนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ1กล่องเนี่ยจะเท่ากับเนื้อสัตว์ประมาณ1ช้อนเนาะท่านก็ตัดโควตาเนื้อสัตว์ออกไปถ้าท่านทานนมไป1กล่องแล้วก็ท่านเป็นนมที่เป็นนมจากธัญพืชหรือจากถั่วค่ะถ้ามีปัญหากับฟอสฟอรัสก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านมวัวเพราะว่าฟอสฟอรัสดูดซึมได้ไม่ค่อยดีถ้าเป็นฟอสฟอรัสจากพืชนะคะแล้วถ้าบอกว่านม UHT น่าจะหมายถึงนมวัวถูกไหมคะถ้านมวัว1กล่องเนี่ยกล่องประมาณ12 บาทเนื้อสัตว์2ช้อนโต๊ะเนาะทานได้จะตัดโควต้าเนื้อสัตว์ออกไปหรือว่าถ้าเป็นนมเปรี้ยวท่านก็ทานได้อีกแหละแต่ว่านมเปรี้ยวอย่างที่บอกว่าให้น้ำตาลล้วนๆเนาะถ้ามีปัญหากับเบาหวานก็ไม่แนะนำเท่าไหร่สำหรับนมเปรี้ยวค่ะไม่ว่าจะระยะไหนๆนะคะท่านนี้ถามนมทางการแพทย์นะคะแพททานได้ไหมคะอ๋อค่ะคือนมตัวเนี้ยค่ะคือเป็นระยะ5แล้วยังไม่ได้ฟอกนะคะคือนมตัวเนี้ยจะเป็นนมทางการแพทย์สำหรับคนที่ฟอกไตแล้วจะมีโปรตีนสูงนะคะแล้วถ้าท่านเป็นระยะ5ยังไม่ได้ฟอกเนี่ยก็จะไม่แนะนำเพราะท่านก็จะมีโอกาสที่จะได้โปรตีนมากเกินไปนะคะหรือไม่ต้องไปดูว่าบางยี่ห้ออย่างเงี้ยบางทีเราบอกว่าสำหรับฟอกเลือดไตเนาะสมมุติเขาออกผลิตภัณฑ์มาใหม่กลายเป็นว่าเขาออกมาสำหรับเคสยังไม่ฟอกอย่างเงี้ยอันนี้ตอนไปดูวิธีการดูก็คือดูที่ผลิตภัณฑ์ที่เขาเขียนอะว่าสำหรับฟอกหรือยังไม่ฟอกเพราะบางทีเดี๋ยวไม่รู้เดี๋ยวเกิดเขาออกผลิตภัณฑ์มาสำหรับยังไม่ฟอกตอนไหนเราไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้หมอก็ไม่ได้ตามแต่ว่าเวลาเราจะอ่านเนาะเราจะไม่ได้ดูว่าแบบยี่ห้อนี้กินได้หรือไม่ได้เราก็จะดูว่ายี่ห้อนี้เขามีอะไรนมยี่ห้อเมื่อกี้ที่ถามมาจริงๆไม่ใช่จะเรียกว่ายี่ห้อก็ไม่เชิงแบบเหมือนเป็นชื่อรุ่นของเขาเนาะว่านมใช่เหมือนนมอันนี้ท่านดูที่ฉลากได้เลยเขาจะเขียนชัดเจนว่าสำหรับผู้ป่วยล้างไตเพราะว่าโปรตีนจะสูงค่ะถ้าคนที่ยังไม่ล้างก็ไม่แนะนำท่านนี้นะคะระยะ4ค่ะโอ้นี้ทันไม่ใช่น้ำข้าวนะคะทันนมกับไข่ขาวอาทิตย์หน้านี่เราสอนอ่านฉลากนมทางการแพทย์ดีไหมคะว่าดูยังไงขอโหวตค่ะท่านใดสนใจไหมคะอ่านฉลากนมกันไหมคะเดี๋ยวแพทย์อ่านฉลากนมว่าดูยังไงหักออกจากอาหารยังไงไตระยะ4ทานนมวันนี้กับไข่ขาวได้ไหมได้ค่ะคืออย่างที่บอกว่านมตัวนี้นะคะ1 แก้วตามข้างฉลากที่เขาให้ชงนะจะให้เนื้อสัตว์โปรตีนเท่ากับเนื้อสัตว์ประมาณ2ช้อนถ้าท่านทานนมเมื่อกี้ไป1 แก้วท่านก็หักโควต้าเนื้อสัตว์ของท่านออกไปซะ2 ช้อนแล้วสำหรับไข่ขาวทานได้ไข่ขาว1 ฟองเท่ากับเนื้อสัตว์1 ช้อนให้โปรตีนประมาณ 3.5 กรัมทานได้ค่ะแต่ว่าระยะ4เป็นระยะที่ถูกจำกัดโปรตีนนะไม่ใช่ระยะที่อยากได้โปรตีนแบบเยอะๆนะจะไม่ใช่ระยะที่แบบมานั่งอัดไข่ขาวเหมือนคนที่ล้างไตนะคะโดยส่วนใหญ่วันนี้นมที่เราคุยกันอย่างเงี้ยหลักๆเลยก็คือตรงโปรตีนที่จะต้องระวังก็คือคนไข้ที่ไตระยะท้ายๆที่ยังไม่ฟอกใช่ค่ะส่วนเคสที่เขาฟอกของเขาอยู่ส่วนเคสที่เขา
เป็นระยะต้นอย่างเงี้ยจริงๆโปรตีนเกินไปนิดเกินไปหน่อยจะสมมติว่าทุกวันไม่ได้มาดื่มนมทุกวันทานข้าวแล้ววันนี้จะดื่มนมเกินไปกล่องนึงไม่หักออกเป็นไรไหมหมอว่าไม่ค่อยน่าจะเอฟเฟกต์เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเคสที่ระยะท้ายอย่างเงี้ยอันนี้จะต้องคุยเข้มหน่อยนะคะใช่ค่ะ จริงๆระยะท้ายเนี่ยต้องถามถึงว่าแบบจุดประสงค์ในการกินเลยอะถ้าเกิดว่าท่านยังทานอาหารอย่างอื่นได้ปกติดีแล้ว เพียงแค่ว่าอยากทานนมเข้ามาเสริมในระยะท้ายๆจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าจะคุมโปรตีนยากคุมแร่ธาตุยากแต่ถ้าเป็นกรณีคนที่แบบเบื่ออาหารไม่กินไม่อยากกินข้าวกินได้น้อยอะไรเงี้ยแล้วต้องการจะกินนมเพื่อให้ได้สารอาหารตรงเนี้ยอันเนี้ยเราโอเคแต่ว่าก็จะเลือกชนิดแล้วก็เลือกปริมาณให้ วันนี้ครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ได้ตอบไลน์ หมอจะทำยังไงอะแพทตอบไม่ทัน แต่ก็ไม่เป็นไรก็ตอบไปเท่าที่เราจะสามารถทำได้แล้วกันนะ 3B น้ำหนักน้อยสามารถทานนมตัวนี้ได้ไหมนะคะ จริงๆนมตัวนี้ค่ะรู้อ่านชื่อได้หรือเปล่า ของคุณลุลาลาล่าลูลูนะคะคือนมตัวนี้เนี่ยเป็นนมที่จริงๆเป็นนมเด็กนะคะ แต่ว่าเราเอามาประยุกต์ใช้กับคนที่เป็นโรคไตด้วย เพราะว่านมตัวนี้จะให้โปรตีนที่น้อย ถ้าเปรียบเทียบกับนมสูตรอื่นๆให้โปรตีนที่น้อยให้แร่ธาตุที่น้อยถ้าเปรียบเทียบกับนมตัวอื่นนะคะก็สามารถทานได้แต่ว่าก็ยังมีโปรตีนอยู่นะคะมีโปรตีนอยู่แต่จะกลายเป็นว่าจริงๆสมมุติว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเวลาเอานมทางการแพทย์แล้วมาประยุกต์กับสูตรอาหารของคนไข้อ่ะสุดท้ายใช้ได้เกือบหมดเลยแหละแต่ว่านักกำหนดอาหารเขาก็จะไปบวกลบยังไงก็ไม่รู้แล้วก็สุดท้ายให้มันได้ปริมาณที่ท่านต้องการได้นั่นเองสรุปว่าจะได้เกือบหมดไม่อยากเรียกเกือบเลยถ้าจะเรียกหมดเลยเนาะไม่ค่อยจะมีใช่คือทานได้เกือบเป็นอาหาร เกือบทุกตัวแหละแต่ว่าเราจะแต่ก็อยากให้เรียนรู้ว่าแบบไม่เป็นอาหารที่ทานได้ แต่ว่าก็ต้องรู้ในสัดส่วนที่เหมาะสมมากกว่าใช่แต่ของคุณลาล่าลูลูก็เป็นตัวเลือกที่ดีตัวเลือกหนึ่งค่ะก็ถ้าท่านมีปัญหากับแร่ธาตุหรือว่าโปรตีนก็เป็นสูตรที่โปรตีนและแร่ธาตุน้อยลงกว่าสูตรอื่นอันนี้นะคะมีโหวตนะคะนี่ค่ะสอนอ่านฉลากนมนะคะรอบหน้าค่ะเราก็ได้หัวข้อแล้วนะคะรอบหน้าใช่เดี๋ยวสอนอ่านฉลากนมแล้วก็สอนดูว่าโปรตีนแร่ธาตุตรงฉลากนั้นดูยังไงนะคะโอเคเดี๋ยวท่านเพราะบางทีนมชอบบอกมาเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็จะแบบแล้วเท่าไหร่กันนะโอเคค่ะงั้นก็เดี๋ยวอาจจะหมอจะไปไลน์ Official แล้วนะคะนะคะแพทได้ค่ะเดี๋ยวหมออ่านนี้ก่อนท่านนี้นะคะอายุ64ปีผู้หญิงเคตานิน 0.9 GFR 65ก็ค่อนข้างดีมากนะคะ 0.9 แล้วก็บอกว่าตอนเดือนธันวานะคะเคตานิน 0.8 พอมาเดือนมกราเคตานิน 0.9 หมอก็อยากจะใช้คำว่า 0.8 กับ 0.9 บางทีจะเป็นเลขเดียวกันนะคะ แล้วก็ GFR เนี่ยค่ะก็จะขึ้นลงตามค่าเคตานินซึ่งหมอคิดว่าอาจจะไม่ค่อยมีอะไรนะคะแต่ว่าอันนี้ก็จะต้องเขาเรียกว่าอะไรถ้าเกิดว่าทุกอย่างสบายดีไม่ได้มีอะไรที่สุ่มเสี่ยงกับค่าไตจะแย่เช่นแข็งแรงสบายดีอาการทุกอย่างปกติดีหมดเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้มีแบบสมุนไพรอาหารเสริมยาบำรุงไปทานยากลุ่มเอนเซดอย่างเงี้ยอันนี้โดยคำแนะนำทั่วไปที่หมอมักจะแนะนำคนไข้ก็คือเดี๋ยวค่อยตรวจรอบหน้านะคะถ้าท่านอยากไปดูรายละเอียดนะคะสมมติท่านนี้ดูหมออยู่นะคะคุณกฤษณานะคะอยากให้ไปดูตรงplaylist นะคะท่านใดดู playlist ไม่เป็นนะคะฝากเพราะหมอเล่าไปในหลายวิดีโอมากแล้วนะคะดู playlist ตรงอ่านค่าไตอะค่ะจริงๆตรงนั้นจะสอนไปค่อนข้างจะละเอียดแล้วนะคะท่านนี้
เราถึงคนไหนแล้วนะคะ เอ่อมีหลายเคสที่ตอบไปแล้วแล้วก็ หมอยังไม่ได้เอาออกแฮชหมอเลยกระเด้งกำลังหาอยู่ว่าไหนยังคือก็จะไล่จะพยายามไล่อยู่ค่ะเคสนี้เคสคุณอาอิซะนะคะ บอกว่าเป็นผู้ป่วยผู้ชายนะคะ อายุ64ปีค่ะ สูง165นะคะหนัก64ดัชนีมวลกาย23ความดัน121/79นะคะชีพจร64เป็นไตวายแล้วก็ความดันแล้วก็เป็นสโตรกก็คือเป็นเส้นเลือดสมองนะคะให้ผลปัสสาวะมามีโปรตีน2บวกไม่มีเม็ดเลือดขาวไม่มีเม็ดเลือดแดงในปัสสาวะเครตินิน2.5 GFR 25นะคะเกลือแร่โดยรวมก็อยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ยูริก9ค่ะแล้วก็ถามว่าจะทำยังไงดีนะคะถ้าเกิดท้องผูกควรทานอะไรดีนะคะลูกคุณทานได้ไหมบอกว่าตอนแรกตอนที่เป็นสโตรกเส้นเลือดสมองตอนแรกๆเนี่ยค่ะ GFR ประมาณ35นะคะตอนนี้เหลืออยู่25ตอนนี้คุณคนป่วยคุณหมอให้ยากดภูมิมาประมาณ20กว่าปีแต่ว่าสโตรกคุณหมอแจ้งว่าเป็นไตเฉียบพลันหมอใช้คำว่าถ้าเกิดไตเฉียบพลันเดี๋ยวรอก่อนนะคะบางทีไม่แน่ใจว่าไตเฉียบพลันจากอะไรแต่ว่าไตเฉียบพลันเรามักจะยังไม่แปลระยะไตตอนที่เกิดเรื่องนะคะจะรอจนนิ่งอะค่ะทีนี้จะนิ่งเมื่อไหร่เนี่ยถ้าบางคนนิ่งเร็วก็ตอบได้เลยเช่นสมมติเขาเรียกว่าอะไรอะอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยลงมาอยู่ในเกณฑ์ปกติเลยอันนี้ก็แปลไปเลยสบายใจได้เลยภายในอาทิตย์หนึ่งนะคะแต่สมมติบางคนนิ่งช้ากว่านั้นเช่นแบบ2อาทิตย์เดือนนึงอย่างเงี้ยเราก็รอนะคะรอจนแบบนิ่งๆเลยอะบางคนรอได้เป็นเดือนๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ความว่าถ้าเกิดคุณหมอแจ้งเลยว่าเป็นไตเฉียบพลันของท่านใจเย็นนะคะรอก่อนอาจจะค่อยๆดีแต่จะดีได้ขนาดไหนอันนี้แต่ละเคสจะมีการตอบสนองไม่เหมือนกันนะคะ นี่คำถามอันนี้ถามแพทย์แล้วกันนะคะท้องผูกอะค่ะ GFR ตอนนี้เหลือ25นะคะเกลือแร่ดีนะคะยูริก9ลูกคุณทานได้ไหมคะเอ่อคือจริงๆลูกพรุนเนี่ยก็จะมีโพแทสเซียมที่ค่อนไปทางสูงเช่นกันอะนะคะคือถ้าถามว่าทานได้ไหมทานได้แต่ถ้าจะนั่งแบบอัดลูกพรุนเยอะๆอะค่ะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าโพแทสเซียมสูงแทนถ้าในกรณีเคสที่เป็นระยะท้ายๆแบบเนี้ยค่ะสำหรับนักกำหนดอาหารเนี่ยจะไม่ค่อยแนะนำให้อัดเป็นผักหรือผลไม้เข้าไปสักเยอะๆสักเท่าไรเพราะว่าอยากได้ไฟเบอร์เยอะๆอยากได้ใยอาหารเยอะๆเพื่อที่จะให้ทำแบบเพื่อที่จะให้ถ่ายง่ายขึ้นแต่ว่า มันเสี่ยงที่จะทำให้โพแทสเซียมพุ่งมากเลย ก็อาจจะปรึกษาคุณหมอว่าเอ่อพิจารณาเรื่องยาระบายช่วยไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าในมุมมองของนักกำหนดอาหาร หรือไม่อีกอันหนึ่งที่ทำได้ก็คือกลุ่มผักอะค่ะเลือกเป็นผักที่ถ้าเกิดว่าคิดว่าปริมาณของผักที่ต้องการเนี่ยหน่วยของผักที่จะต้องการเนี่ยเยอะกว่าเสิร์ฟที่นักกำหนดอาหารเขาแนะนำเยอะๆอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่อาจจะพอทำได้ก็คือไปเลือกผักหรือผลไม้กลุ่มที่เป็นโพแทสเซียมต่ำค่ะล้วนๆเลยล้วนๆเลย ใช่และไปดูกรรมวิธีของเขาว่าทำยังไงให้ต่ำไปกว่านั้นอีก เช่นไปต้มแล้วก็ๆไปต้มล้างน้ำออกลวกใช่น้ำออกทิ้งออกไปอีกสัก2รอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่สำหรับผักที่โพแทสเซียมต่ำเนี่ยก็ง่ายๆแบบผักกาดขาวกะหล่ำปีผักใบๆนะคะบวบฟักแฟงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแตงกวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะถั่วงอกโพแทสเซียมต่ำก็ลวกน้ำทิ้งสัก2น้ำอะไรอย่างเงี้ยโพแทสเซียมก็จะหายไปได้อีกส่วนหนึ่งอะนะคะแล้วก็การที่ท้องผูกเนี่ยต้องดูด้วยว่าน้ำพอหรือเปล่านะคะเพราะบางทีอัดผักไปเยอะมากแต่ว่าทานน้ำไม่พอ เวลาทานใยอาหารไปเยอะๆแล้วทานน้ำไม่พออะค่ะมันก็จะทำให้ท้องผูกได้เช่นกันน้ำต้องพอด้วยนะคะอย่างที่หมอเคยบอกเนาะตัวเลขกลมๆเอาน้ำหนักคูณกับ33อืมน้ก็ำอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ต้องการ ท่านนี้ถามแทนคุณพ่อนะคะ คุณติงตอง ก็คำถามแรกเลยแป้งข้าวโพดใช่แป้งปลอดโปรตีนไหมคะอ๋อไม่ใช่ค่ะแป้งข้าวโพดไม่ใช่แป้งปลอดโปรตีนแป้งปลอดโปรตีนจะเป็นแป้งถั่วเขียวแป้งแป้งมันสำปะหลังค่ะ
ที่พอทำอาหารออกมาแล้วมันจะตัวใสๆอะนะคะอันนั้นคือแป้งปลอดโปรตีนก็จะออกมาในรูปแบบของแบบตัวข้องแข็งสาคูวุ้นเส้นเส้นเซี่ยงไฮ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือแป้งปลอดโปรตีนค่ะท่านี้ถามแทนคุณพ่อนะคะคุณพ่ออายุ71ปีค่ะสูง160หนัก58นะคะผลเลือด สูงเท่าไหร่ BUN นะคะ อะไรจะสูงเหรอคะสูง160หนัก58อ๋อ BUN 45 คีโตนิน 4.2 GFR 13นะคะคอเลสเตอรอล157ไตรกลีเซอไรด์78 LDL 78แล้วก็โพแทสเซียม 4.6ความดันค่อนสูงหน่อยๆนะคะน้ำตาลเป็นเบาหวานแต่น้ำตาลคุมได้ดีแล้วก็บอกว่าไขมันสูงถามเรื่องอาหารค่ะถามอาหารประมาณไหนนะคะ ถามเรื่องอาหารถามแค่นี้เลยค่ะถาม GFR 13ถูกไหมคะ GFR 13ใช่จ้ะหมอสมมุติให้แพทย์ก่อนแล้วกันเนาะเพิ่นเวลาเคสมาแล้วมาแค่ทีเดียวเนี่ยเวลาที่ต้องคิดตลอดเลยก็คือใช่ระยะนั้นจริงหรือเปล่าเพราะว่าอย่างที่บอกบางท่านเนี่ยเป็นไตเฉียบพลันร่วมด้วยหรือเป็นไตเฉียบพลันอย่างเดียวอย่างเงี้ยบางทีกำหนดอาหารไปเป็นของระยะ5ปรากฏว่าไตฟื้นกลายเป็นสามารถจะมีอาหารทานได้เยอะไปหมดเลยมาโดนจำกัดอยู่แบบเหลือทานได้นิดเดียวอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้หมอจะสมมุติให้แพทย์ว่าสมมุติว่าเป็นไตระยะ5แล้วกันนะคะเพราะว่าอันนี้ส่งมาทีเดียวนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะก็ถามการคุมอาหารงั้นถามแพทย์เป็นมุมของให้ได้ไอเดียก็ได้ค่ะว่าในมุมของไตระยะ5ค่ะมีอะไรที่จำเป็นจะต้องทราบห้ามไม่ทราบเลยเนี่ยต้องรู้เลยแหละค่ะในไตระยะ5นะคะก็จริงๆก็จะต้องดูแลแบบครบถ้วนเกือบทุกตัวเลยค่ะอันดับแรกนะคือพลังงานในการกินอาหารนะคะพลังงานที่เราได้เนี่ยจะมาจากคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันถูกไหมคะไม่ว่าจะระยะไหนนะท่านต้องได้พลังงานให้เหมาะสมกับน้ำหนักส่วนสูงเฉพาะตัวของบุคคลเฉพาะท่านอันนี้จะเป็นต้องได้ให้เพียงพอถ้าสำหรับของคนนี้ค่ะเนาะเป็นผู้ชายสูงประมาณ160เนี่ยพลังงานต่อวันก็จะอยู่ประมาณ1,600ถึง1,800ประมาณนี้ค่ะทีเนี้ยอันนี้คือพลังงานที่ต้องการต่อวันแล้วในระยะ5เนี่ยเราจำเป็นต้องจำกัดโปรตีนลงมาเนาะแล้วโปรตีนในระยะ5เนี่ยเราจะให้อยู่ประมาณ0.6 0.4 ถึง 0.6 หรือถ้าบางกรณีเราสามารถให้ถึง 0.8 ได้นะคะแต่ว่ากลางๆเราก็ทานโปรตีนอยู่ที่ 0.6 กรัมต่อน้ำหนักตัวต่อวันนะคะแต่ว่าพอคิดเป็นโปรตีนออกมาได้แล้วเนี่ยอย่าลืมว่าโปรตีนไม่ได้อยู่แค่ในเนื้อสัตว์อย่างเดียวเนาะไม่ใช่แค่หมูปลาไข่ไก่อันนั้นนับว่าเป็นโปรตีนการที่ท่านทานผักการที่ท่านทานข้าวอันนี้ก็เป็นโปรตีนที่เป็นโปรตีนจากธัญพืชเหมือนกันต้องนับรวมตรงนี้ไปด้วยไม่งั้นถ้าไปอัดทานแบบข้าวเยอะๆผักเยอะๆโปรตีนก็อาจจะได้เยอะจากส่วนนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็ในระยะ5เนี่ยจะมีความค่อนข้างที่จะแปรปรวนในเรื่องของแร่ธาตุต่างๆไม่ว่าจะเป็นโซเดียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสฉันก็จะต้องระวังควบคู่กันไปทั้งหมดนะคะแน่ๆโซเดียมอันดับแรกแน่ๆคือต้องทานเค็มน้อยลงเนาะหลีกเลี่ยงอาหารหมักดองอะไรต่างๆอยู่แล้วแหละอาหารแปรรูปอะไรต่างๆโซเดียม1วันประมาณ 2,000 มิลลิกรัมต่อวันเนาะแล้ว 2,000 เท่าไหนซีอิ๊ว1ช้อนชาให้โซเดียมประมาณ500มิลลิกรัม 2,000 หมายความว่าท่านก็สามารถปรุงรสโดยใช้ซีอิ๊วขาวเนี่ยประมาณ4ช้อนชาต่อวันประมาณนี้ค่ะแล้วโพแทสเซียมถ้าผลเลือดท่านโพแทสเซียมสูงโพแทสเซียมเนี่ยจะอยู่2อย่างหลักๆก็คือผักผลไม้ท่านก็ต้องไปดูแลว่าผักผลไม้อะไรที่โพแทสเซียมสูงที่ท่านควรจะหลีกเลี่ยงแล้วก็มาใช้ผักผลไม้ที่โพแทสเซียมต่ำแล้ววิธีการลดโพแทสเซียมได้อีกอย่างหนึ่งก็คือท่านเอาไปล้างแช่น้ำให้นานขึ้นแล้วก็ลวกต้มล้างน้ำออกแล้วก็ลวกอีกทีนึงก็ได้แล้วล้างน้ำออกค่อยเอาไปผัดไปต้มอันนี้โพแทสเซียมก็จะหายไปเยอะมากก็อาจจะมีในส่วนของ
วิตามินบางตัวที่หายไป แต่ว่าไม่เป็นไรถ้าเกิดว่ามีข้อบ่งชี้อะไรเราสามารถเดี๋ยวคุณหมอจะพิจารณาให้เป็นแบบยาหรือว่าอาหารตัวไหนเสริมไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของฟอสฟอรัสถ้ามีปัญหากับฟอสฟอรัสก็ต้องไปดูแหล่งของฟอสฟอรัสส่วนใหญ่ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากนม จริงๆฟอสฟอรัสก็เหมือนแหล่งที่บำรุงกระดูกนมหรือว่าในส่วนของกระดูกปลาเล็กปลาน้อยเปลือกอะไรต่างๆพวกนี้เป็นแหล่งของฟอสฟอรัสนะคะแล้วก็ฟอสฟอรัสที่อยู่ในรูปแบบของสารสังเคราะห์ที่ถูกเติมเข้ามาในอาหารสำเร็จรูปต่างๆไส้กรอกฮอทดอกกุนเชียงอะไรที่เด้งๆดึงๆพวกนี้ค่ะอันนี้ฟอสฟอรัสตัวนั้นน่ากลัวเพราะว่าดูดซึมได้เกือบ100%เลยถ้ามีปัญหากับฟอสฟอรัสนะคะก็คือในระยะท้ายๆเนี่ยจะเป็นแบบภาพรวมซะมากกว่าจะไม่ใช่แบบดูแลตัวไหนตัวใดตัวหนึ่งนะคะค่ะหมอขออนุญาตเสริมแพทนิดนึงนะคะก็คืออันนี้ขนาดรายละเอียดของนักกำหนดอาหารยังเยอะขนาดนี้เลยนะคะรายละเอียดในการรักษายิ่งไตระยะท้ายเท่าไหร่ค่ะจะมีรายละเอียดมากเยอะมากเลยนะคะจะแนะนำเพิ่มก็คือว่ายาในระยะเนี้ยค่ะอาจจะเยอะมากนะคะบางทีเยอะมากจนคนไข้ท้อจนญาติท้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้คำว่าเป็นกำลังใจแล้วกันนะคะเพราะว่าพอเห็น GFR 13เนี่ยหมอนึกภาพเลยว่ายาน่าจะเป็นถุงๆอะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้นแล้วก็จะมีความกังวลค่อนข้างจะเยอะสิ่งหนึ่งที่จะพอช่วยได้นะคะก็คือผลเลือดเดิมค่ะสมมุติว่า12 13 13 12อ่ะประมาณเนี้ยแล้วก็คุมอาหารประมาณนึงนะคะผลเลือดนิ่งๆ BUN นิ่งๆ เคเทนินนิ่งๆนะคะเกลือแร่ทุกตัวอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีหมดเลยรวมทั้งไม่ได้ผอมลงนะคะเจอบ่อยก็คือระยะ5เนี่ยคุมไม่เป็นแล้วคุมแล้วเครียดแล้วแคลอรี่ไม่พอพลังงานไม่พอผอม พ ล ลัง ง งานไม่พอผอมลงไตถ้าตั แย่ ว ล ไม่ ง ได้ใช่ถ้าตัวไม่ได้ใหญ่นะคะอย่าผอมลงนะคะนะคะแล้วก็จะเป็นกำลังใจให้ละกันเพราะว่าจริงระยะไหนเนี่ยก็ชะลอได้นะคะแต่รายละเอียดของยิ่งถ้าเกิดระยะท้ายเท่าไหร่ก็จะใช่ มี ค่ะ ความละเอียดมีความลึกในการที่จะต้องดูแลเยอะพอสมควร ใช่เพราะที่แพทพูดไปเมื่อกี้คือเป็นแบบผิวเผินๆมากๆเลย ถ้าแบบจะเจาะลึกลงรายบุคคลในระยะท้ายๆค่อนข้างจะละเอียดค่ะจ้ะโอเคเดี๋ยวบอกไปเคสต่อไปนะคะคนนี้คุณทิติมานะคะบอกว่าคุณแม่นะคะอายุ71ปีเป็นไตระยะ3นะคะตอนนี้ค่าเคตานีนอยู่ที่ 1.5จริงๆเคตานีน 1.5 ไม่เยอะนะคะแต่ว่าพอคิดเลขแล้วอายุ71 GFR ก็เลยเป็นระยะ3แล้วก็5เดือนก่อนเคตานีน 1.2 นะคะเป็นเบาหวานเป็นความดันเป็นไขมันถามว่าค่าไตอันตรายไหมจะต้องล้างไตหรือเปล่าจริงๆมีตัวเลขให้ดู 1.2 กับ 1.5 มีแค่2ตัวเองหมอว่าจะบอกยากนะคะรอบหน้าสมมติว่าถ้าเกิดมาเช็ครอบหน้าอย่างเงี้ยค่ะ1.2 แล้ว 1.5 สมมุติกระโดดเป็น 1.7 1.8 อันนี้หมอว่าซีเรียสแล้วแหละน่าจะต้องไปหาต่อให้มันดูไม่ซีเรียสมากแต่ว่ารีบหาแต่หัววันอย่างเงี้ยค่ะเผื่อไปเจออะไรเราก็รีบรักษานะคะแต่ถ้ารอบหน้าแบบ 1.2 1.5 อยู่ดีๆรอบหน้ามาอุ๊ยเหลือ 1.4 1.2 อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วน่าจะเป็นการขึ้นลงของผลเลือดเฉยๆนะคะดูแลอาหารประมาณไหนนะคะจริงๆอยากให้บอก GFR มากกว่านะคะเพราะระยะ3เนี่ยจริงๆจะมี3A กับ 3B ความแตกต่างกันจะค่อนข้างมากพอสมควรคือจะเป็นตัวแยกระหว่างจะมีความต้องดูแลละเอียดมากกับไม่มากนะคะต่างกันเลยนะคะคือ GFR เกิน45เนี่ยระยะ 3A อันนั้นมักจะไม่ค่อยมีความซีเรียสเท่าไหร่อาจจะคุมอาหารเค็มอาหารมันนะคะโปรตีนก็จะคุมไม่ได้เข้มข้นมากแต่ว่าถ้าเป็น 3B เมื่อไหร่อาจจะคุมคล้ายๆระยะ4เลยนะคะอันนี้ก็แพทเล่าไปในหลายเคสแล้วเหมือนกันนะคะค่ะแต่สำหรับคนนี้ค่ะคือเราไม่อยากให้ตัวโรคประจำตัวค่ะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาให้ไตเสื่อมเร็วขึ้นนะคะเพราะว่ามีเบาหวานไขมันแล้วก็ความดันใช่ไหมคะซึ่งทั้ง3โรคนี้สามารถที่จะควบคุมดูแลชะลอได้ด้วยอาหารทั้งนั้นเลยนะคะในส่วนของเบาหวานนะคะคือก็ต้องไปดูในเรื่องของอาหารเบาหวานเพื่อที่จะคุมน้ำตาลให้น้ำตาลในเลือดไม่สูง A1C ดีๆนะคะเพื่อที่ไตจะไม่เสื่อมเร็วขึ้นก็ง่ายๆอย่างเช่นคือพยายามทานในกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่มันย่อยนานๆนิดนึงค่ะไม่ใช่เชิงเดี่ยวที่ย่อยง่ายๆอย่างเช่นน้ำหวานน้ำเชื่อมน้ำตาลน้ำผึ้งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือถ้าในส่วนของความดันเงี้ยค่ะก็จะเป็นปัญหากับเกลือที่เป็นโซเดียมหลักๆอยู่แล้วก็คือลดอาหารกินเค็มน้อยลงเนาะก็จะช่วยในเรื่องของความดันได้ในส่วนของไขมันในเลือดสูงเนี่ยคุมจากอาหารได้เช่นกันโดยที่ตัวที่เป็นปัญหาหลักๆก็คือไขมันถูกไหมคะแล้วไขมันที่เป็นปัญหากับเราก็คือไขมันอิ่มตัวซึ่งจะพบในไขมันจากสัตว์น้ำมันหมูนะเนื้อสัตว์ที่ติดมันติดหนังเนื้อหมูเนื้อไก่ที่ติดมันติดหนังพวกนั้นไม่เอาหนังไม่เอามันแล้วก็น้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวอะไรพวกเนี้ยหลีกเลี่ยงการใช้น้ำมันกลุ่มพวกนี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงในเรื่องของไขมันในเลือดลงได้นะคะ โอเคจ้ะไปเคสต่อไปนะคะ คุณผู้หญิงนะคะอายุ82อันนี้น่าจะมีญาติถามแทนนะคะ ถ้าคุณยายมาถามเองนี่คุณยายสุดยอดมากเลย อายุ82น้ำหนัก50นะคะไต13.7หมายถึง GFR หรือเปล่าน่าจะใช่นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดคิตินินเยอะๆ GFR ก็เหลือน้อยเหมือนกันจ้ะเป็นเบาหวานนะคะ เป็นความดันเป็นหัวใจต้องการดูแลประคับประคองไม่ต้องการล้างไตหัวใจนี่เป็นหัวใจแบบไหนคะหัวใจล้มเหลวหัวใจอะไรเอ่ยไม่ได้ระบุ รายละเอียดจ้ะแล้วก็บอกว่าตอนนี้ก็ทานเป็นอาหารปั่นเป็นซุป1 วันนะคะ ไข่ขาว250 กรัมโปรตีน25 กรัมแล้วก็โพแทสเซียมหรือเปล่า112น้ำมันมะกอก45 cc ผักกาดขาว400ให้น้ำให้แตงโมให้พลังงานมาหมดเลยโอ้เก่งมากบอกว่าคำนวณเองด้วยคำนวณเองจาก Google นะคะแล้วก็บอกว่าจะทานผักสลับกับกะหล่ำปีผักกาดขาวฟักบวบผลไม้สับปะรดแตงโมแอปเปิ้ลผู้ป่วยต้องมีผู้ช่วยนะคะลุกนั่งเดินอาบน้ำถามว่าพลังงานเพียงพอไหมแล้วก็ต้องการต้องให้ช่วยคิดพลังงานให้หน่อยว่าต้องการเท่าไหร่จ้ะก็คือสรุประยะ5นะคะผู้หญิงหนัก50 โลค่ะต้องการพลังงานต่อวันเท่าไหร่คะหนัก50ไม่บอกส่วนสูงสมมุติเราตีเป็นว่าอันนี้คือน้ำหนักที่ควรจะเป็นเลยแล้วกันเนาะเพราะไม่ได้บอกส่วนสูงก็คูณ30ไปอะค่ะคร่าวๆพลังงานก็ประมาณ 1,500 กิโลแคลอรี่จ้ะแต่เขียนมาให้อันนี้หมอไม่ได้คำนวณนะแต่เขียนมาให้เองว่าพลังงานแค่611กิโลแคลอรี่ต่อวันก็จะน้อยมากๆเลยนะคะหรือว่าเป็น600ต่อมื้อหรือเปล่าคะถ้า600ต่อมื้อ638เนาะก็จะออกเพราะว่าถ้าเขาบอกว่าน้ำมันมะกอก45 กรัมเนี่ย1 กรัมเนี่ยให้พลังงาน9กิโลแคลอรี่และแค่น้ำมันมะกอกก็400แล้วอะค่ะ45 ml แล้วก็ขีดว่า KC 390อย่างเงี้ยแพทแปลว่าอะไรคะหมอไม่แน่ใจรหัส KG K แคลหรือเปล่าคะเอาอย่างนี้แค่นี้ถ้าท่านดูอยู่เดี๋ยวเราตอบกลับกันหลังไมค์ที่หลังแล้วกันเนาะเพราะว่าใช่รายละเอียดเนาะเดี๋ยวตอบให้หลังไมค์เคนี้ค่ะเดี๋ยวตอบหลังไมค์นะคะเดี๋ยวนะตอบให้ตอบให้อีกทีนะคะโอเคชื่อคุณปอมเดี๋ยวโอเคจ้ะเคสต่อไปคุณปูมชัยนะคะมีคำถามครับค่าไต 3B BUN 14 คิวตินิน2 GFR 35อายุ61น้ำหนัก52ไม่มีโรคอื่นมีไตข้างเดียวตัดออกไปประมาณ1 ปีตอนนั้นก็คือคิวตินิน 3.4 GFR ไม่ถึง20 1 ปีค่าเลือดเป็นตามที่บอกมีโอกาสพัฒนาไปเป็น2หรือ3ตอนนี้คือ GFR 35ของเดิมเนี่ย GFR ไม่ถึง20ตอนนี้35ก็เลยคิดว่าจะมีทางที่แบบจะไปเป็น 3A ก็คือเกินจาก35เกิน45ไหมหรือว่าไปเป็นระยะ2อะไรเงี้ยหวังว่าจะมี GFR ดีขึ้นแล้วก็
ตอนนี้เป็น 3B ก็เลยยังคุมโปรตีนหมอก็จะตอบว่าขึ้นกับว่าตอนที่เกิดเรื่องอะค่ะนานยังสมมุติถ้าเกิดเป็นครึ่งปีอย่างเงี้ยหมอก็คิดว่าน่าจะจบของระยะของการที่ไตจะคืนนะคะส่วนใหญ่จะประมาณนั้นอันนี้บอกหมอถ้าปีหนึ่งเนี่ยหมอว่าน่าจะยากตอบอย่างนั้นแล้วกันนะคะแต่ว่าต่อให้ยากยังไงหรืออะไรยังไงสุดท้ายมีเท่าไหร่ก็สามารถที่จะดูแลตัวเองคงระยะไว้ให้นานที่สุดได้นะคะท่านต่อไปคุณโฮ49บอกว่าตอนนี้อายุ45นะคะเป็นความดันแล้วก็มีไตเสื่อมแล้วก็เคยลดอาหารลดจัดลดเค็มลดอาหารเค็มลงตอนนี้GFR ลดลงเยอะเลยแล้วก็เลยเครียดตอนนี้เคตานิน 1.2 นะคะไม่ได้มี GFR ให้ดูโปรตีนไม่มีโปรตีนแล้วก็ส่งส่งเคตานินมาให้ดูจริงเคตานินที่ส่งมาให้ดูตั้งแต่ปี16 18 19 20 22แพทไปไหนคะแพทเหลือหมอคนเดียวหมอก็คุยกับหมอต่อไปนะคะ56 นาทีก็เคตานิน 1.2 1.1 1.0 1.2ถ้าเกิดคุณโฮดูหมออยู่นะคะอันนี้เป็นค่าเดิมนะคะหมอคิดว่าน่าจะเป็นเลขเดิมเพียงแต่ว่าเลขสุดท้ายของเดือน1ปีเดือนมกราคมเนี่ยค่ะมันเป็นขาขึ้นพอดี 1.04 กับ 1.29 หมอมักจะตอบในกรณีนี้บ่อยๆนะคะก็คือท่านจำเป็นจะต้องไปดูก่อนว่ามีอะไรที่ตื่นเต้นหรือเปล่าถ้าไม่ได้มีอะไรเลยทุกอย่างสบายดีอยู่ในเกณฑ์หมดเลยไม่ได้มีเจ็บไข้ได้ป่วยอาการก็ไม่มีอะไรไม่ได้ไปทานยาสมุนไพรยาเอนเซดอะไรเงี้ยค่ะอันนี้หมอให้รอนะคะถ้ากังวลจะตรวจมากกว่านั้นก็ตรวจอัลตราซาวด์ดูตรวจปัสสาวะอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รอทีนี้ถ้าเกิดจะตรวจรอบหน้าใช้เวลาเท่าไหร่อันนี้แล้วแต่นะคะถ้าอาการไม่ค่อยมีอะไรบางทีหมอจะนัดประมาณเดือนนึงนะคะยกเว้นโอ้กังวลมาก1เดือนนอนไม่หลับแน่นอนถ้าจะไปก่อนหน้านั้นหมอว่าก็ลองไปดูนะคะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้มีเหตุการณ์ในประมาณอย่างเงี้ยก็ค่าไตมักจะขึ้นลงนะคะแพทกลับมาแล้วนะคะแพทสวัสดีอีกรอบนึง สวัสดีค่ะ มีคนโทรเข้ามาแล้วมันหลุดไปหมอตอบคุณวินนะคะส่งรูปประมาณน่าจะเป็นสมุนไพรอะค่ะหมอใช้คำว่าโดยทั่วไปนะคะหมอจะตอบภาพรวมเลยจะมีหลังไมค์บ่อยมากที่จะมาถามสมุนไพรต่างๆอันนี้หมอตอบหน้าไมค์กับหลังไมค์นี่หมอตอบเหมือนกันนะคะอะไรที่ตอบได้เนี่ยก็ไม่ได้แนะนำนะคะยังไม่เจอนะคะถ้าเจอเมื่อไหร่เนี่ยโอ้บอกแน่นอนไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม แต่ยังไม่เจอนะคะก็ทำงานมาหลายปีแล้วค่ะยังไม่เจอนะคะไม่รู้ก็แหมต้องบอกสิยังไม่เจอนะคะก็เลยยังไม่รู้จะบอกยังไงค่ะดีใจมากเลยอันนี้ที่ลิสต์ไว้นี่ตอบหมดเลยอะแพทแต่ละบอกดีใจหนักมากจบงานของ Line Official แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะรอบหน้าเดี๋ยวค่อยก็เดี๋ยวมาตอบในฝั่งนี้ก่อนแต่งานยังไม่จบนะคะอันนี้ท่านนี้อ่านก่อนนะคะไตรั่วนะคะโปรตีน4บวก BUN 10เคตานิน 0.8 GFR 91คอเลสเตอรอล332ต้องคุมโปรตีนไหมนะคะต้องทำอย่างไรถึงคอเลสเตอรอลจะลดนะคะไตรั่วคุมโปรตีนไหมนะคะถ้าเกิดคือหมอเข้าใจว่าเนี่ยเป็นโปรตีนไตรั่วใน4บวกแล้วคอเลสเตอรอลสูงอะแอบคิดว่าอันนี้ไม่ได้ให้รายละเอียดหมอมาแต่หมอแอบคิดว่าช่วงนี้อาจจะยังเป็นช่วงแอคทีฟของตัวโรคหรือเปล่านะคะซึ่งคอเลสเตอรอลที่สูงเนี่ยส่วนหนึ่งจะเป็นจากการที่ร่างกายยังมีความผิดปกติอยู่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะคะต่อให้
อะไรยังไงก็แล้วแต่ถ้าตัวโรคดีขึ้นโปรตีนรั่วน้อยลงคอเลสเตอรอลจะลงเองจากตัวโรคนะคะส่วนอาหารยังจำเป็นไหมก็ยังจำเป็นอยู่นะคะค่ะ โปรตีนทานในสัดส่วนใกล้เคียงกับคนปกติค่ะ 0.8 ถึง 1 กรัมต่อน้ำหนักตัวเนาะไม่ได้อัดไปเยอะๆ เพราะว่ารั่วเยอะต้องทดแทนเข้าไปเยอะๆ ไม่ใช่ จ้ะท่านนี้นะคะปูอัดค่ะปูอัดทานได้ปะคะJ85ให้ทานไหมคะแพท จริงๆก็ไม่อยากให้ทานเท่าไหร่เพราะว่าปูอัดเนี่ยเป็นอาหารแปรรูปชนิดหนึ่งนะคะ สิ่งที่จะมีในปูอัดเนี่ยก็คือฟอสฟอรัสที่เป็นฟอสฟอรัสสังเคราะห์เพื่อที่จะให้มีความเด้งๆดึงๆแล้วอย่างที่บอกว่าฟอสฟอรัสอันเนี้ยจะดูดซึมได้เกือบ100%เลย ถ้าระยะท้ายๆ15อย่างเงี้ยส่วนใหญ่มักมีปัญหากับฟอสฟอรัสก็ไม่อยากแนะนำให้ทานอาหารสำเร็จรูปปูอัดไส้กรอกฮอทดอกกุนเชียงสักเท่าไหร่มีความเค็มอยู่ในตัวอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องกินซอสก็เค็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่แนะนำเท่าไหร่จ้ะอันนี้เราหมายถึงปูอัดนะคะ เราไม่ได้หมายถึงว่าขายอยู่ที่ไหนนะคะ ก็ปูอัดทุกที่นะคะบอกไว้ก่อนค่ะแล้วก็จริงๆถามกินได้ไหมกินได้นะคะ แต่ถ้าเกิดจะทานเป็นแบบว่าตั้งใจจะแนวสำเร็จรูปเลยอย่างเงี้ยก็จะมีสิ่งที่รายละเอียดอย่างที่แพทย์เล่าไปค่ะท่านนี้เพิ่งจะเข้ามาดูนะคะ ไตระยะแรกดูแลตัวเองอย่างไรนะคะ ในภาพรวมทำไมน้ำหนักหมออ่านถูกปะคะลดลงจาก81เหลือ67เลยอะคะแต่จริงสูง170แล้วหนัก81อันนี้ก็ตอนแรกกับน้ำหนักเยอะแต่ทีนี้ก็ต้องดูว่าลดลงขนาดนี้ลดลงภายในนานเท่าไหร่แล้วก็ลดลงแล้วแข็งแรงไหมอะไรเงี้ยเนาะใช่แต่ว่าจริงๆถ้าลดแล้วแนวโน้มแบบอันนี้ก็จะเริ่ม170กับ167จริงๆถ้าเกิดลดเยอะกว่านี้ก็อาจจะเริ่มปิ่มๆจะลดเยอะเกินไปแล้วถ้าเกิดไปเรื่อยๆสมมติว่า67แล้วคงที่67แล้วแบบนิ่งๆสบายดีหมอว่าอาจจะไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเกิด67แล้วแนวโน้มไปเรื่อยๆอันนี้น่าจะต้องคุยกันแล้วแหละว่ามีอะไรหรือเปล่าจริงระยะแรกไม่ค่อยอะไรระยะแรกเนี่ยหลักๆคือดูสาเหตุก่อนนะคะว่าเป็นไตเพราะอะไรแล้วก็จัดการก็คือคุมให้อยู่นั่นเองเป็นจากเบาหวานก็คุมเบาหวานเป็นจากความดันก็คุมความดันเป็นจากอะไรก็คุมจากอย่างนั้นนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงยาสมุนไพรอาหารเสริมยาบำรุงอะไรที่คุณหมอเขาไม่ได้สั่งหลีกเลี่ยงยากลุ่มเอนเซนะคะนอนหลับพักผ่อนทำจิตใจให้สบายๆยังไม่ต้องโดยทั่วไประยะ1หมอจะไม่ได้คุยเรื่องฟอกให้ฟังนะคะแต่ว่าระยะ1เกือบทั้งหมดเลยนะคะก็จะกังวลเรื่องฟอกไตแล้วนะคะหมอก็จะบอกว่าระยะ1ยังไม่ใกล้เคียงเลยนะคะระยะ1เนี่ยสิ่งที่ท่านต้องดูก็คือดูแลยังไงให้ท่านก็อยู่ระยะ1ต่อไปนั่นแหละนะคะส่วนอาหารหลักๆที่บอกบ่อยๆก็คือคุมอาหารเค็มอาหารไขมันนะคะอย่างอื่นยังนี้ไม่ได้ส่งผลเลือดมาให้ดูนะคะแต่ว่าดูจากภาพรวมก็คือไตระยะแรกๆค่ะผลเลือดโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสมักจะยังไม่โดนกระทบนะคะเพราะฉะนั้นท่านอาจจะยังไม่ได้จำเป็นต้องไปคุมอาหารกลุ่มโพแทสเซียมกับฟอสฟอรัสนะคะเลยแหละไม่ต้องคุมแปลความว่าทานสลับนะคะไม่ต้องคุมไม่ได้แปลความว่าเดี๋ยวไปเลือกอันไหนที่สูงแล้วทานอย่างนั้นไปเรื่อยมีโอกาสจะเกินได้นะคะเพราะว่าท่านแบบเลือกโพแทสเซียมสูงแล้วก็ทานตั้งใจจัดหนักเลยคิดว่าจะบำรุงไตอย่างเงี้ยหมอเคยเจอนะคะก็ทานสลับไปสลับมาโพแทสเซียมสูงโพแทสเซียมต่ำฟอสฟอรัสสูงฟอสฟอรัสต่ำทานสลับไปอย่างเงี้ยค่ะทานให้หลากหลายทานผักผลไม้ให้หลากหลายชนิดไม่จำเป็นต้องไปนั่งคุมว่าเลือกกินแต่โพแทสเซียมต่ำๆเนาะในระยะที่1แต่จริงๆน้ำหนักลด81ถึง67นะคะคือต้องดูว่าช่วงนี้ใช้เวลานานแค่ไหนในการลดลงมานะคะสิ่งที่เรากลัวเนี่ยจริงๆลดมาประมาณเนี้ยเราไม่ได้ตกใจแต่สิ่งที่เรากลัวคือถ้าลดเร็วๆเนี่ยเรากลัวกล้ามเนื้อหายในมุมมองของนักกำหนดอาหารนะคะฉะนั้นหลังจากเนี้ยคือระยะ1เนี่ยไม่ได้คุมโปรตีนแบบเข่งๆอยู่แล้วไม่ได้กินโปรตีนน้อยอะไรจนกล้ามเนื้อหายคือทานโปรตีนในระดับที่ปกติเนาะ 0.8 ถึง 1 กรัมอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆถ้าคิดจากน้ำหนักที่ควรจะเป็นน่ะก็อยู่สูง170เนี่ยอยู่ประมาณ63-64ด้วยซ้ำถ้าลดลงมาประมาณเนี้ยโดยที่กล้ามเนื้อไม่หายเนี่ยเราโอเคจ้ะก็อันนี้ตอบอีกทีนะคะว่าไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ ไม่มี ไม่ขายนะคะ ท่านนี้นะคะ ระยะ4ค่ะ เป็นเบาหวานความดันนะคะควบคุมน้ำตาลได้ควบคุมความดันไม่ค่อยดี มีวิธีควบคุมความดันไหมคะจริงๆทานแบบอะไรที่มันเป็นแนวธรรมชาติอะลดความดันได้นะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ความไม่เครียดก็ลดความดันได้อะไรอีกลดน้ำหนักสมมุติตัวใหญ่มากๆก็ลดความดันได้นะคะของในมุมของอาหารค่ะแพทย์มีอะไรจะแนะนำเกี่ยวกับคนไข้โดยเฉพาะที่สำหรับทานเพื่อจะลดความดันบ้างนะคะในมุมของอาหารนะคะพอพูดถึงความดันเนี่ยเราเจาะจงไปที่ความเค็มอยู่แล้วหรือว่าเกลือที่เรียกว่าโซเดียมเนี่ยแหละแล้วไอโซเดียมเนี่ยมันแอบอยู่ในหลายที่ไงคือบางทีเราอาจจะไปเจาะจงที่แบบเครื่องปรุงรสต่างๆอย่างเดียวอย่างที่เรารู้ว่าเครื่องปรุงไม่ว่าจะเป็นแบบซอสปรุงรสผงปรุงรสเอ่อเกลือน้ำปลาอะไรต่างๆพวกนี้มีโซเดียมอยู่แล้วแต่ว่าตัวที่มีมากที่สุดก็คือเกลือเนาะ เกลือ1ช้อนชาเนี่ยเท่ากับซีอิ๊วขาวประมาณ 4-5 ช้อนชาได้เลยอะค่ะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งโซเดียมเนี่ยมันชอบไปแอบอยู่ตามอาหารหมักดองเนาะในรูปแบบของดองอะไรต่างๆอาจจะไม่รู้สึกแต่เค็มแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออาหารสำเร็จรูปอย่างที่พูดบ่อยๆอะค่ะไส้กรอกฮอทดอกกุนเชียงคือพวกนี้รสชาติอาจจะไม่รู้สึกว่าเค็มแต่เกลือเยอะมากที่มันไม่เค็มเพราะว่าเขาตัดความหวานเข้ามาอะไรให้มันกลมกล่อมเนาะกลุ่มเนี้ยก็จะมักได้เกลือแบบไม่รู้ตัวแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือแต่ต้องทานมากจริงเนาะบางทีเกลือโซเดียมจะอยู่ในรูปแบบของผงฟูที่ใส่ในเบเกอรี่นะคะถ้าทานกลุ่มนี้บ่อยๆอะไรเงี้ยก็จะได้เกลือจากส่วนนี้มาเหมือนกันหรือว่ากลุ่มอาหารอาหารฟาสต์ฟู้ดอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเกลือค่อนข้างเยอะผงชูรสอะไรอย่างเงี้ย โอเคหมอฟังแพทเพลินหมอลืมดูคำถามต่อไปแพทจบแล้วใช่ไหมคะฟังเพลินค่ะนี่ก็ฟังเพลินได้ความรู้เห็นไหมคะก็ท่านนี้นะคะคอเลสเตอรอลสูงค่ะคุมไงดีคะคอเลสเตอรอลสูงแพทก่อนแล้วกันนะคะ ในมุมมองของอาหาร ตัวคอเลสเตอรอลเนี่ยค่ะจริงๆคอเลสเตอรอลมีผลที่ทำให้คอเลสเตอรอลสูงมีได้จากหลายปัจจัยนะคะอาหารเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำหรับอาหารเนี่ยตัวที่เราจะโฟกัสมากที่สุดก็คือไขมันแล้วเป็นตัวที่ไขมันไม่ดีเนาะที่เรียกว่าไขมันอิ่มตัวเนี่ยแหละซึ่งไอ้ไขมันอิ่มตัวอยู่ในไหนอยู่ในสัตว์ทุกประเภทเนาะไม่ว่าจะมาจากหมูจากไก่จากอะไรก็ตามที่ติดหนังติดมันเป็นไขมันจากสัตว์ พวกเนี้ยเราไม่อยากได้เพราะมีผลกับไอคอเลสเตอรอลเนี่ยแหละดังนั้นวิธีการก็คือเวลาทานเนื้อสัตว์ก็จะเลือกที่มันไม่ติดหนังติดมันแหละเพราะไม่อยากได้ไขมันตรงนั้นมา แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีพืชอยู่ตระกูลหนึ่งก็คือตระกูลปาล์มมะพร้าวที่เป็นไขมันอิ่มตัวหรือเรียกว่าไขมันไม่ดีเนี่ยแหละที่เราไม่อยากได้ใช่ไหมน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวเราจะไม่ใช้ในการปรุงอาหารเนาะเพราะมีผลกับตัวคอเลสเตอรอลของเรา ค่ะหลักๆของอาหารก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับเจ้าคอเลสเตอรอลแล้วก็อาหารบางชนิดก็จะคอเลสเตอรอลสูงอย่างที่เราได้ยินบ่อยๆอาหารทะเลโดยเฉพาะในส่วนที่เป็นมันของเขามันปูมันกุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจ้าปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยคอเลสเตอรอลก็จะสูงไข่แดงเงี้ยค่ะตระกูลไข่ทั้งหลายแหละคอเลสเตอรอลก็จะสูงหรือเครื่องในสัตว์เงี้ยค่ะคอเลสเตอรอลก็จะสูงค่ะโอเคเดี๋ยวท่านนี้นะคะพอคุยเรื่องคอเลสเตอรอลแล้วก็เลยอันนี้เคสเดิมเนาะบอกไปแล้วเห็นคอเลสเตอรอลเหมือนกันเห็นไหมเนี่ย1 ชั่วโมงทีไรดูซิทำงานไม่ได้แล้ว เออไปเลยแล้วกันเนาะแพทมีอะไรจะบอกไหมคะเดี๋ยวหมอมึนละเดี๋ยวอ่านแบบว่าค่ะแพทบ๊ายบายแพทเลยแล้วกันนะแพทชอบให้ความรู้เยอะหมอมึนแพทอย่ามามองหน้าหมอแพทโอ้ยหมอมึนก็งั้นหมอปิดไลฟ์เลยแล้วกันนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะขอบคุณแพทมากนะคะเดี๋ยวลากันไปก่อนเดี๋ยวรอบหน้าไปเจอกับหมอกับ
อิงแล้วก็พี่อ้อนะคะ รอบหน้าสะเดานะคะใครท่านใดสนใจอิงบอกอิงกับพี่อ้อบอกสะเดาน้ำปลาหวานค่ะแพทย์ว่างไหมคะอาทิตย์นี้ น่าจะว่างค่ะ น่าจะได้จอย โอ กั เคน รอบนี้จะมี4 คนนะคะ เดี๋ยวแพทย์จะไปร่วมด้วยนะคะ ก็ไปเจอกันได้นะคะสะเดาน้ำปลาหวานเดี๋ยวหมอจะไปแปะปักป้ายไว้ที่ YouTube กับ Facebook ท่านใดจะฝากคำถามฝากไว้ใต้วิดีโอ แล้วก็หรือจะมาถามตอนไลฟ์นี้ได้ทีหนึ่งวันอาทิตย์นะคะ แล้วก็คำถามของ Line Official นะคะ วันที่ 14-24 นะคะ จะตอบกันในวันนั้นแล้วขออนุญาตตัดยอดเลยนะคะ ไม่ไหวโอเคลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ